อาจารย์กอริก่อนนะอาจารย์เป็น Associate Professor กอริอากาวาลนะเป็นแชร์ที่ Sydney Institute of Palliative Medicine เป็น Consultant Physician Palliative Medicine เป็น Head of Department โอ้โหหลายอย่างมากเลยนะที่ Concord Hospital Sydney Australia อาจารย์มาช่วยเป็นวิทยากรให้การุลักษณ์เนืองๆนะคะตัวเองเจออาจารย์เป็นครั้งที่สองก็ติดใจเวลาสอนนะเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าอาจารย์จะมีวิธีการสอนอย่างไรขอพวกเราปรบมือต้อนรับอาจารย์กอริด้วยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ So I'm going to talk about pain management. We've had the first talk about general principles of palliative care, then how you assess pain, and now what can we do to manage pain? อาจารย์เขาจะพูดว่าเซสชันนี้นะจะเรื่องว่าเราจะจัดการกับอาการปวดอย่างไรโดยที่ชั่วโมงแรกเราได้เห็นภาพกว้างๆของ palliative care ชั่วโมงที่2พวกเราได้เห็นว่าเราจะประเมินความปวดได้อย่างไรสมมุติว่าเราประเมินได้แล้วนะประเมินถูกต้องด้วยเราจะจัดการมันอย่างไรนะอันนี้คือชั่วโมงนี้ So I'm just going to tell you what I'm going to cover during my talk. The first thing is to actually look at concepts of pain management. I will use a case study throughout, the one case study throughout the talk. We'll look at the use of opioids and adjuvants in pain management, neuropathic pain, and I want to also look at some non-pharmacological measures and then what's the evidence. อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์เขาจะพูดในชั่วโมงนี้นะคะอันที่หนึ่งจะพูดเกี่ยวกับหลักการของการจัดการอาการปวดโดยหลักการโดยทั้งชั่วโมงนี้จะพาเราเดินทางไปโดยใช้เคสคนไข้1เคสนะที่จะมาเรียนรู้ด้วยกันตั้งแต่ว่าเราจะใช้ยาในการจัดการอาการปวดยังไงทั้งที่เป็นโอปิออยด์แล้วก็แอดจูแวนต์ของมันneuropathic painเป็นยังไงเราใช้ non pharmacological management ได้ยังไงแล้วก็มีหลักฐานเชิงประจักษ์อะไรบ้างที่ช่วยสนับสนุนสิ่งเหล่านี้ We know that pain is a very important thing because it's very prevalent. A lot of patients, not only with cancer, but also patients with end-stage other diseases have significant pain. ความปวดเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าพบบ่อยในคนไข้ที่เป็นมะเร็งก็จะมีความปวดและไม่มะเร็งแต่กำลังจะเสียชีวิตอยู่ในระยะท้ายของชีวิตก็มักมีอาการปวดเช่นกันอันนี้คือความสำคัญของมัน In patients with cancer, as they go through their trajectory of illness, the incidence or prevalence of pain increases, and by the end of life, many of these patients have quite severe pain. The good news is we can control it very well and very effectively. อันนี้เป็นสไลด์ของคนไข้ที่เป็นมะเร็งนะคะก็จะเห็นว่าในระยะแรกเนี่ยก็อาจจะเป็น 30% ที่มีอาการปวดแต่ปรากฏว่าเมื่อโรคดำเนินไปเนี่ยพอไปในระยะท้ายๆหรือโรคลุกลามเนี่ยอาการปวดก็จะมากขึ้นดังกราฟที่ทุกคนเห็นข่าวดีก็คือว่าเราสามารถจัดการอาการปวดในคนไข้มะเร็งได้อย่างดีเยี่ยมเดี๋ยวลองดูเนาะ The problem is if we don't take the effect to control pain very well, it increases the psychological distress of our patients, it reduces their quality of life, and it makes a very difficult context for the whole patient and the family. ถ้าเราไม่สามารถจัดการอาการปวดของคนไข้ได้เป็นอย่างดีสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคนไข้จะวิตกกังวลแล้วก็มีผลเรื่องของทางด้านจิตใจเข้ามาเกี่ยวข้องว่าทำไมโรคเขาถึงเป็นอย่างนี้ทำไมปวดอยู่ตลอดเวลาจัดการไม่ได้เลยและมันไม่ใช่ส่งผลเฉพาะแค่ทางด้านจิตใจของคนไข้เท่านั้นจริงๆมันส่งผลไปถึงครอบครัวทั้งหมดที่อยู่แล้วก็สิ่งแวดล้อมทั้งหมดที่อยู่รอบๆตัวคนไข้มันถูกกระทบไปหมด
pain management is actually very simple, but there's a wide variability. Even though if you apply the actual good principles of pain management, you should have at least 95% of your patient's pain well controlled. But there are many barriers, and some of those barriers are not just with the patient, but with us as clinicians. We don't assess very well, we don't know how to use our drugs very well, we don't know how to treat the side effects very well. อาจารย์เขาบอกจริงๆเรื่องการจัดการการปวดเนี่ยเป็นเรื่องง่ายนะแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเราประเมินความปวดได้ถูกต้องเรามีความรู้เรื่องการใช้ยาได้อย่างถูกต้องมากกว่า90%เราจัดการการปวดได้ดีแต่ทำไมเราถึงจัดการไม่ได้ทั้งที่เราก็มีทิศทางมีความรู้เรื่องเหล่านี้ประเด็นก็คือเรื่องอุปสรรครอบๆที่อาจจะทำให้เราจัดการไม่ได้ตั้งแต่ญาติพี่น้องคนไข้และอื่นๆแต่จริงๆถ้าโดยตัวความปวดเองอะในมุมมองอาจารย์เขาเนี่ยเขาคิดว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพประสิทธิผลด้วย So when we look at pain management, the first thing we need to do is, having assessed the patient, we need to diagnose the pain very well. Once we diagnose, we need to have a mechanism based. What is the cause? What are the receptors? How do we target this pain? How do we improve that pain? And because we are dealing with human beings, there will always be a subjective psychosocial element. So these are the elements that we need: holistic, multimodal, which means you don't just rely on one drug, but a package of medications. What is the diagnosis and what is the mechanism? So that becomes a whole cancer pain approach, but not just for cancer, we use it for non-cancer as well. อันนี้เป็น approach ของการจัดการอาการปวดนะคะซึ่งถึงแม้ว่าในสไลด์จะเขียนว่าเป็น cancer pain approach อาจารย์เขาคิดว่าใน non cancer ก็เช่นเดียวกันแล้วก็ทำอย่างเดียวกันอันที่หนึ่งต้อง diagnose pain ให้ได้ก่อนว่ามันเป็น pain อะไรด้วยความถูกต้องแม่นยำแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้ยาที่เหมาะสมถูกต้องกันกับ pain ที่เรา diagnose ได้อันถัดมาต้องตระหนักว่าเรากำลังเรากำลังทำจัดการเนี่ยกับคนไข้ซึ่งคนไข้เป็นคนเพราะฉะนั้นพอเป็นคนเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องไซโคโซเชียลเรื่องจิปาถะรอบๆเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ละเลยเรื่องคำว่า holistic หาให้เจอว่ามันมีผลกระทบแง่อื่นอะไรบ้างไหมที่กระทบต่อเพนของเขาอันถัดมาเนี่ยเราน่าจะใช้ multi modal หมายความว่าเราจะไม่พึ่งยาตัวเดียวเราอาจจะมองหาว่ามันมีตัวอื่นอะไรไหมที่จะมาช่วยส่งเสริมให้การจัดการปวดเนี่ยดีขึ้นแล้วเราก็จะต้องเวลาที่เรา diagnose pain ได้เนี่ยเราต้องมีความรู้ต่อไปว่ามันเกิดจากอะไรตัวรับ receptor เขาคืออะไรกลไกการปวดมันคืออะไรสิ่งเหล่านี้ mechanism เหล่านี้ก็จะช่วยในการที่เราจะ treat เนี่ยต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ So I want you to help me with this case. So I would very much welcome your thoughts and your answers on this. อาจารย์กอริขอให้ทุกคนช่วยอาจารย์เพื่อที่จะช่วยกันดูแลคนไข้รายนี้นะคะเพียงทุกๆความคิดเห็นทุกๆข้อแนะนำอาจารย์ยินดีรับฟังหมด So this is a patient. His name is Robert. He's 72 years of age and he has prostate cancer. It is hormonally responsible and he's on injections for that. He develops pain in his right knee for 2 weeks. Initially, he considered it to be like an ache, but now the pain is constant. It's waking up at night. Every time he moves, the pain gets worse, especially when he puts weight on his knee. Mm-hmm. In the past, he's had osteoarthritis of his lower back, his knees and hips. In the past, he's used paracetamol with effect, but he says to you, this time the pain is very different. โอเค
คนไข้คนนี้ชื่อโรเบิร์ตนะเขาอายุ72 ปีเขาเป็น prostate cancer มา 6 ปีเขาตอบสนองต่อการรักษาด้วยฮอร์โมนอย่างดีโดยใช้ยาฉีดชื่อ Soladex เนาะเขามาครั้งนี้ด้วยปวดเข่าขวาเป็นเวลา2 สัปดาห์แรกๆเนี่ยเขาบอกอาการปวดมันก็เหมือนเป็นอาการปวดแล้วก็ปวดคงที่อย่างนั้นไปเรื่อยๆแต่แย่ขึ้นเมื่อเขายืนหรือถ่ายน้ำหนักลงขานะคะประวัติก่อนหน้านี้เขาเคยเป็น osteoarthritis มาหลายปีที่หลังที่เข่าแล้วก็ที่สะโพกพาราเซตใช้ได้ดีในสมัยก่อนที่เขาเป็น osteoarthritis นะเขาบอกว่าการปวดครั้งนี้ของเขาอ่ะมันแตกต่างจากที่เขาเคยปวดเดิม yes So this is his X-ray. The X-ray shows quite significant sclerotic and some lytic metastases, and this is a lateral view, once again showing quite significant sclerotic and lytic mets. So it's not surprising that every time he moves and weight bears, he's got a lot of pain. สไลด์2 สไลด์นี้เป็นเอ็กซเรย์ของกระดูกตรงแถวนี้เนาะก็พบว่ามีทั้งสเคโรติกและลิติกลีชั่นของกระดูกตรงนั้นทั้งถ่ายด้านหน้าและด้านข้างดังนั้นจากผลเอ็กซเรย์เนี่ยไม่เป็นที่แปลกใจเลยว่าเมื่อเขาลงน้ำหนักทำไมเขาจึงปวดที่เข่า What do you think's going on? Why has he got this pain? ทุกท่านคิดว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงปวด Someone said bone pain. Bone pain. Bone metastasis. Bone metastases. Yeah. What else? อะไรอีก Any questions or other information that you need? อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมหากคนไข้อยู่ต่อหน้าอยากถามอะไรเขาไหมอะไรนะคะอะไรนะไม่ได้ยินอ๋อ she would like to know when how what is provoke the pain when he in action or doing something or just doing nothing and the pain is provoked. Yes. What So else? Yeah. Aggravating, relieving factors are very helpful. The type of pain, very helpful. Yep. การถามว่าอะไรทำให้ปวดมากขึ้นอะไรทำให้ปวดน้อยลงเป็นข้อมูลที่สำคัญมากที่เราต้องถามอะไรอีกคะอยากถามอะไรเขาอีกไหมหรือต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติม How much that the pain caused to him how severe is the pain Yeah. So sometimes it's very helpful to know, like the verbal response scale. How much is it out of 10? Because when you manage the pain and you come back and you ask them for a response, it is helpful objective measure to see if your management is effective. โอเคเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราจะต้องให้คนไข้บอกเรานะคะว่าเขารู้สึกปวดเท่าไรเพราะหลังจากนี้เนี่ยในระหว่างเราได้ข้อมูลแล้วก็คิดของเราอะไรไปล่วงหน้าเยอะแยะแล้วล่ะเราคิดต่อไปแล้วว่าเราจะให้ยาอะไรด้วยถูกไหมเพียงถ้าเรากลับมาหาเขาอีกครั้งเนี่ยเราแน่นอนต้องถามว่าความปวดอันนี้เป็นอย่างไรเลข0 ถึง 10คุณให้อะไรเพียงถ้าเมื่อวานเขาบอกเรา9วันนี้เหลือ7มันก็บอกเราว่าอะไรก็ตามแต่ที่เราให้เขาเนี่ยมันคงได้ผลนะคะ So what are we going to do? How are we going to manage this man's bone pain? There's a high index of suspicion. This is not just osteoarthritis. It is cancer pain. It's bone metastases. So I ask you, how will we manage his pain? อาจารย์เขาบอกว่าจากข้อมูลที่เราได้ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของ arthritis แล้วล่ะจริงไหมมันเป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งว่าจะต้องมี bone metastasis มาเพราะฉะนั้นเราจะจัดการยังไงกับคนไข้คนนี้ดีเรื่องปวดที่เข่าgive the NSAID NSAIDs, yes. That would be a reasonable thing to do. Will we just use NSAIDs? เราก็ให้ NSAID เป็นอันที่สมเหตุสมผล
เราจะให้เฉพาะ NSAID ไหมมา no what ฮะ Radiotherapy? Someone said yes. I think that's a very good answer because he's got pain in his knees. We can see an X-ray which shows disease, so radiotherapy would be helpful. But this man's going to have a lot of pain going to radiotherapy, getting to radiotherapy, lying on the couch. Do you think the non-steroidals will be effective in controlling that pain till the radiotherapy kicks in? โอเคอย่างที่อาจารย์บอกนะอาจารย์เขาบอกว่าเขาเสนอว่าให้ไปทำ radiotherapy อาจารย์กอริบอกว่าเห็นด้วยและควรทำแต่ประวัติของเขามาถึงตรงนี้เขาจะต้องเจ็บปวดมากเลยตั้งแต่เคลื่อนย้ายองค์เขาเนี่ยไปจนกระทั่งทำแล้ว NSAID ที่ตอนแรกที่บอกว่าจะให้ NSAID เขามันเพียงพอไหมสำหรับการที่จะทำให้เขาสามารถเคลื่อนย้ายเขาไปจนถึงทำ radiotherapy พวกเราคิดว่าอย่างไรฮะ She said she will change from NSAID to opioid ฮะอ๋อพาราใช่ไหมคะก็ดีขึ้นแต่ตอนนี้ไม่ดีขึ้นพูดใหม่ ค่ะคิดว่าน่าจะต้องเป็นโอปิออยด์หรือเปล่าเพราะว่าเดิมได้แค่พาราก็ดีอย่างเงี้ยค่ะ She said she think about opioid because from the history the patient's quite comfort when he got the paracetamol and then not right now it doesn't work so she think that maybe opioid can help I agree I think opioids would be very beneficial and in fact it can be used in combination so firstly we needed to take a good history and really look at that PQRST model that Ednan showed. We need to examine, we needed appropriate investigations, which I showed you, and it all pointed to the fact that this gentleman has bone pain from the bone cancer. And when we think about treatment, we need to think about immediate treatment, what's going to be effective now because we can't leave that patient in pain, but also how are we going to manage the long-term effect? How are we going to manage his long-term cancer and pain? โอเคเอาล่ะที่เพิ่งโผล่มานะแรกๆเลย Take a good history เนี่ยก็คือกลับไปที่สไลด์อาจารย์เอ็ดมินสอน PQRST โอเคไหมจาก PQRST เนี่ยจะทำให้เราได้ประวัติที่ครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนหลังจากนั้นเราก็มีส่งตรวจและเอ็กซเรย์อย่างที่อาจารย์เขาบอกเนาะแล้วเราก็จากทั้งหมดทั้งมวลเราก็ประมวลแล้วเราก็คิดว่าเขาน่าจะปวดเนื่องมาจากมะเร็งมาที่กระดูกคราวนี้ทุกครั้งที่เป็นอย่างนี้ขอให้เรานึกถึงอันนี้เป็นอัตโนมัตินะว่าเราต้องจัดการกับอาการปวดเนี่ยเป็น immediate ณตอนนั้นเลยต้องจัดการยังไงและใน long term จะจัดการยังไงเราจะไม่ปล่อยให้คุณคนนี้เนี่ยปวดไปเรื่อยๆคือต้องคิดเป็น2 phase อ่ะyes we need to remember that when we initiate management, we need to counsel the patient about side effects, but also appropriately treat the side effects to improve compliance with our patients. ทันทีที่เราเริ่มจะให้ยาแก้ปวดเราจะต้องให้ข้อมูลคนไข้อย่างชัดเจนว่าอาจจะมีผลข้างเคียงอะไรบ้างและเราต้องรักษาผลข้างเคียงอันนั้นไว้ได้ด้วยการที่เราให้ข้อมูลคนไข้แบบนี้และเราจัดการกับผลข้างเคียงจะทำให้ compliance ของคนไข้ต่อการรักษาดีขึ้น So part of our pain management strategy is conversation with our patient, education so that we prevent problems like constipation, nausea, etc. เพราะฉะนั้นในการจัดการอาการปวดเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องการสื่อสารกับคนไข้และให้ความรู้กับคนไข้ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหากเราให้การรักษาอย่างนี้นะคะ And I said